วันนี้มาชวนทำเค้กกล้วยหอมฉบับบ้านๆค่ะมีกล้วยหอมซื้อมานะคะแล้วก็เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยจะทำอะไรก็ไม่ได้เอามาทำเค้กกล้วยหอมแล้วกันกล้วยหอม1 ใบนะคะสุกงอมๆเลยถ้าใบเล็กใช้2 ใบน้ำหนักก็ประมาณ180 กรัมอะค่ะไปแบบนี้บีวันนี้มีนาจะทำแบบหวานน้อยนะคะลดน้ำตาลลง1/2เลยแหละของมีนาจากสูตรเดิมนมค่ะนมจืดนะคะเศษ1/4 ถ้วยตวงแล้วก็น้ำมะนาวเสี้ยว 1แล้วก็เนี่ยค่ะใครเอาไปปั่นก็ได้ถ้าอยากแบบว่าให้มันแหลกเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาส่วนนี้พักเอาไว้ส่วนที่2จะมีไข่ไก่นะคะ2 ฟองใช้เบอร์ 2อุณหภูมิห้องหรือเอาออกมาจากตู้เย็นก็ได้มีนาเอาออกมาจากตู้เย็นเลยแหละแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายเนี่ยใช้50 กรัมนะคะหรือประมาณ1/3 ถ้วยตวงตัวนี้คือลดน้ำตาลลงมาแล้วใช้น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลหล่อฮังก๊วยก็ได้ใครใช้น้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะคะจะดีมากเพราะว่ามันจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับตัวเค้กของเราเดี๋ยวเราจะปั่นนะคะทุกอย่างให้ขึ้นฟูปั่นให้ขึ้นขาวแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ในส่วนผสมของกล้วยที่เราเตรียมเอาไว้เราจะใส่ในส่วนของกล้วยที่เราเตรียมเอาไว้นะคะผงฟูค่ะ1 ช้อนชาใส่ลงไปแล้วก็ปั่นให้เข้ากันคราวนี้เราจะมีแป้งนะคะแป้งเค้ก1 ถ้วยตวงแล้วก็น้ำมันพืชเนี่ยค่ะประมาณ1/3 ถ้วยตวงแต่ว่าเราจะค่อยๆทยอยใส่ทั้งแป้งและน้ำมันสักประมาณ 2-3 รอบใส่แบบนี้แล้วก็ค่อยๆผสมลงไปเสร็จเรียบร้อยใส่ลูกเกดไปด้วยวันนี้มีลูกเกดนะคะเอามาแช่น้ำแล้วก็แช่น้ำร้อนเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เสด็จน้ำเท่าไหร่ก็ได้ตัวนี้1/4 ถ้วยตวงหยิบมือ 1เท่านั้นเองอยากได้แค่นี้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะแช่ตู้เย็นนะคะ หาอะไรปิดไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นประมาณ1 ชั่วโมงเราออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะเขาก็จะได้เนื้อแบบนี้เดี๋ยวมีนาจะ ใส่ถุงบีบใครไม่มีถุงบีบก็ใช้ช้อนตักเอาได้นะแล้วเรานะคะจะใส่ไปเศษ3/4ของพิมพ์ค่ะวันนี้จะทำเป็นถ้วยคัพเค้ก เดี๋ยวเราจะอบนะคะที่ไฟ200 องศานะคะแล้วก็ค่อยลดลงมา180 องศาเดี๋ยวมีนันจะบอกสรุปให้ฟัง
อันนี้ก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะคะก็เอากล้วยตกแต่งเข้าไปใครจะตกแต่งด้วยอะไรก็ได้ค่ะอบที่ไฟนะคะ200องศาประมาณ6นาทีจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้แล้วก็ลดลงมาเหลือ180องศานะคะประมาณ13-15นาทีประมาณนี้เลยถ้าใครใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮังก๊วยอะค่ะสีเขาจะคล้ำขึ้นมันจะดูสวยขึ้นแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายขาวธรรมดาก็ได้ก็จะออกขาวๆแบบนี้นานนี่แหละอบเสร็จแล้วค่ะนี่ขนาดใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะสียังแบบนี้ถ้าเราใช้น้ำตาลทรายแดงที่เป็นหล่อฮังก๊วยนะคะน้ำตาลทรายแดงแบบเปียกสีเขาก็จะเข้มขึ้นกว่านี้แล้วก็จะสวยกว่านี้เรียบร้อยค่ะเค้กกล้วยหอมบานๆตัวนี้เป็นแบบที่ไม่มีกล้วยแปะอยู่ข้างบนส่วนตัวนี้นะคะเป็นแบบที่มีกล้วยแปะอยู่ข้างบนเสร็จเรียบร้อยนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะข้างในนุ่มค่ะแล้วก็ฉ่ำมากเดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถุงนะคะแล้วก็เอาไว้ในอุณหภูมิห้องได้เลยค่ะอยู่ได้ก็หาอะไรครอบไว้